สยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณช่วงไทยขอทัวร์กลับมาเรียบร้อยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะกับช่วงของไทยออนทัวร์ ไปไหนไกลกันดีไหมไปดูแบบทะเลบ้างนะฮะแต่ว่าอยากให้ดูชุมชนประมงต้นแบบกันนะฮะอันนี้จะเป็นการเที่ยวแบบได้สาระความรู้สักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าจะเป็นชุมชนประมงต้นแบบที่ไหนนะฮะเชิญเลยครับนี่นะฮะโหหล่อมากอ่ะยังเห็นชัดเลยเหรอมัวไปเรื่อยนี่ฮะคือเป็นบ้านชายทะเลหมู่2นะครับอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนี่แหละนะครับหมู่บ้านนี้มีอาณาเขตติดชายทะเลนะครับก็คืออ่าวบางละมุงตลอดทั้งแนวเลยชาวชุมชนบ้านชายทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับซึ่งก็สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วแหละแต่ทีนี้ในการทำประมงของชาวบ้านที่นี่เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยประสบปัญหาขาดแคลนทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับเนื่องมาจากว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนครับความต้องการจับสัตว์น้ำเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นชาวบ้านหลายคนจับสัตว์น้ำแบบเขาเรียกว่าไม่บรรยับบรรยังนะฮะมุ่งเน้นให้จับได้ทีละมากๆเพื่อส่งขายนะครับไม่มีการคำนึงถึงผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรที่เสียไปซึ่งมันอาจจะฟื้นฟูแล้วก็เติบโตได้ไม่ทันต่อความต้องการนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้หันมาทบทวนแล้วก็รวมตัวกันตั้งกลุ่มประมงน้ำตื้นขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรน้ำขึ้นในราวปี 2545 โดยชาวบ้านได้ลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานกันอยู่พักใหญ่ก่อนจะต่อยอดขยายผลจัดตั้งกลุ่มประมงเทศบาลบางละมุงอย่างเป็นทางการขึ้นเมื่อปี 2550 โดยเขาก็ได้มีการวางข้อกำหนดกติกาต่างๆขึ้นในชุมชนนะคะเพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรร่วมกันนอกจากนี้นะคะทางกลุ่มประมงยังมีอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือการอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในพื้นที่ผ่านโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการธนาคารปูม้าปูไข่นกกระดองธนาคารแม่พันธุ์กุ้งแชบ๊วยการเลี้ยงหอยหวานการทำปะการังเทียมของหน่วยงานสนับสนุนต่างๆค่ะใช่ครับนะผลจากการจัดตั้งกลุ่มประมงเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำนะก็ทำให้ปัจจุบันนะฮะพื้นที่อ่าวบางละมุงหน้าชุมชนบ้านชายทะเลเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเต็มไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำทั้งกุ้งหอยปูปลาหมึกรวมไปถึงนกที่มาโฉบบินจับปลากินด้วยอันนี้เขาคงไม่อยากให้มีแต่ว่ามันก็ธรรมชาตินะเนาะเป็นระบบนิเวศของเขาเนาะใช่ครับนะวันนี้บ้านชายทะเลเนี่ยถือว่าเป็นครัวนะฮะเป็นแหล่งอาหารสำคัญของพัทยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงจากแต่เดิมเนี่ยที่ปูม้าขาดแคลนปลาทูจับได้เฉพาะตามฤดูกาลนะครับแต่พอมาตั้งกลุ่มมีโครงการต่างๆเนี่ยตอนนี้นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยมีปูม้ามากครับปลาทูสามารถจับได้ตามฤดูกาลแล้วก็ยังมีปลาต่างๆอีกหลากหลายชนิดนะฮะนี่คือคำบอกเล่าของคุณสมรวมพวงศิลป์นะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มประมงที่เขาออกมาบอกซึ่งการเที่ยวบ้านชายทะเลสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชนนะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จจากโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรส่งผลให้ชุมชนชายทะเลกลายเป็นชุมชนประมงต้นแบบให้กับหลายๆพื้นที่ให้เดินทางมาดูงานทำให้ทางองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าอพท.นะคะที่เล็งเห็นในศักยภาพของชุมชนแห่งนี้ได้เข้ามาสนับสนุนและเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนในหลายๆด้านโดยเฉพาะการต่อยอดให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนซึ่งทางอพท.ได้เข้าไปช่วยวางระบบบริหารจัดการวางแผนการตลาดทำการประชาสัมพันธ์สอดรับกับแนวนโยบายของอพท.ที่ต้องการให้ชุมชนในพื้นที่ได้เพิ่มโอกาสด้านการท่องเที่ยวทั้งเชิงนิเวศวัฒนธรรมและวิถีชีวิตควบคู่ไปกับการอนุรักษ์เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะใช่ครับซึ่งประธานกลุ่มประมงเทศบาลบางละมุงนะฮะคุณธวัชชัยปากคลองขวัญแล้วก็รวมไปถึงคนเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาบอกไปว่าปัจจุบันนี้มันดีมากๆนะครับคุณสมรวมพวงศิลป์หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนะครับเขาให้ข้อมูลถึงกิจกรรมท่องเที่ยวเด่นๆของชุมชนบ้านชายทะเลที่กำลังอยู่ในขั้นวางแผนนะฮะจะได้นำไปสู่การพัฒนาต่อยอดในอนาคตนะครับเขาบอกว่ากิจกรรมท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยเน้นการพาไปสัมผัสวิถีชีวิตการทำประมงพื้นบ้านของชาวชุมชนที่ออกมาจับสัตว์น้ำต่างๆหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาลนะครับอย่างการวางอวนปูนะฮะอวนปลาเห็ดโคนสาวอวนจับกุ้งจับปลาทูดูโป๊ะร่วมชมและตีปลากระบอกนะครับหรือไม่ก็สามารถทำกิจกรรมง่ายๆหน้าชายหาดของหมู่บ้านนะครับอย่างการจับปูเป็นๆด้วยมือนะฮะเก็บหอยเสียบหอยตลับมาทำเป็นอาหารอะไรแบบนี้นะครับคนที่มาท่องเที่ยวชุมชนที่นี่นะคะก็จะได้กินอาหารทะเลตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นปูม้ากุ้งหอยปลาทูหมึกปลากระบอกหรือว่าปลาชนิดต่างๆค่ะที่เขาก็เน้นความสดใหม่กับรสชาติพื้นบ้านนะคะแต่ว่าราคาถูกกว่าทั่วไปเพราะว่าเขาเลี้ยงเราก็จับได้เองค่ะนี่คุณสมรวมก็เป็นคนกล่าวเอาไว้นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวทางเลือกอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกเรือตกปลา
ตกหมึกซึ่งถือว่าเป็น 2 กิจกรรมเด่นๆเลยของที่นี่ก็ว่าได้ค่ะ ใช่ครับนะฮะส่วนท่านใดชอบเล่นน้ำทะเลนะฮะทางชุมชนเนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมไฮไลท์กับการพาไปสัมผัสเกาะนก คืออยู่ห่างจากฝั่งเนี่ยสัก 5 กิโลนะครับนั่งเรือประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ประเภทเรืออคือไปเล่นน้ำได้ดำน้ำดูปะการังพายเรือคายักหรือใครจะพายเรือคายักเล่นใกล้ๆกับหมู่บ้านเนี่ยก็ทำได้นะฮะ เกาะนกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเกาะเล็กๆแต่ว่าสงบมากๆมีความเด่นเรื่องของน้ำใสหาดทรายขาวละเอียดแล้วก็มีหาดหินมนอันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลค่ะแต่ว่าเกาะนกบางช่วงน้ำทะเลจะพัดพาขยะเข้ามาติดที่ชายหาดนะคะ แย่จังเลย ซึ่งทางอปทก็ได้มีการวางแผนจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยร่วมกันเก็บขยะบนเกาะนกไปในตัวก็ถือว่าดีนะก็เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวอีกหนึ่งอย่างที่เป็นแบบจิตอาสาอะไรแบบนี้โดยระหว่างทางไปเกาะก็จะมีการชมวิถีการทำประมงพื้นบ้านไปด้วยค่ะใช่ครับแบบพูดถึงก็อยากไปคิดถึงที่บางแสนไงไอ้ขยะพวกเรือประมงมันชอบทิ้งกลางทะเลแล้วมันก็ซัดเข้าฝั่งใช่ไหมโอ้โหล่าสุดไปเห็นภาพที่บางแสนแบบมันเยอะจนน่ากลัวมากว่านะนายกตั้มเขาก็ต้องทำงานแบบเอารถเครนมากวาดขยะเอาไปเพื่อมันก็เที่ยวไม่ได้มีแต่ขยะนะฮะกลับมาดูกิจกรรมท่องเที่ยวที่จัดในปีที่ผ่านมานะฮะจัดมาตั้งแต่ปี 57 แล้วแหละก็มีทั้งแพ็กเกจกลางวันราวครึ่งวันเที่ยวสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านก็มีไปเที่ยวเกาะนกเล่นน้ำหรือว่าพายเรือคายักนะครับแล้วก็กลับมากินอาหารทะเลสดๆกับแพ็กเกจกลางคืนนะครับก็คือออกเรือไปตกหมึกตกปลาแล้วก็ยังมีกิจกรรมพักแรมกลางเต็นท์แคมปิ้งริมชายหาดหรือว่าแคมปิ้งบนเกาะนกนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของนักท่องเที่ยวนะฮะอันนี้คุณธวัชชัยเขาบอกไว้แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนของบ้านชายทะเลนะคะที่แม้ว่าวันนี้จะอยู่ในช่วงกำลังตั้งไข่แต่หากว่าถ้าได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนการวางแผนการบริหารจัดการที่ดีที่นี่จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่น่าสนใจแห่งใหม่ได้ค่ะใช่ครับปัจจุบันนี้น่าจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาเยอะมากแล้วนะฮะยังไงลองไปดูแล้วกันนะฮะที่นี่นะฮะอยู่ที่บางละมุงช่วงไทยขอทั่วผู้ชมสามารถติดตามนะครับรายการต้นสัญญาของเราย้อนหลังได้แล้วทางไหนเอ่ยทางตูลูสโอ้โหไม่ใช่ทางไหนอีกทางบลูทูธอ๋อไม่ใช่ทางไหนอีกทาง YouTube โอ้ยไม่ใช่ทางไหนอีกถูกแล้วถูกแล้วนะครับผมทาง YouTube นั่นเองใช่ครับเพียงแค่เข้าไปในช่องทางของไทย Channel เท่านั้นเองครับผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ Subscribe นั่นเองนะครับผมคุณนี่ใบมะกรูดได้ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับด้นสยามทุกทิศทั่วไทยทุกเพลงคือคุณ